ดิฉันชื่อสุนทรีชัยสังคะอายุ 61 ตอนนี้ค้าขายค่ะ ชื่อวิรยาพรหมายนนะคะ อายุตอนนี้ 49 ปีปัจจุบันก็รับราชการอยู่ที่สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง ชื่อตะพี่ภูกุ้งแก้วกล้านะครับก็ปีนี้อายุ 35 ย่าง 36 แล้ว ก็เป็นผู้ประกาศข่าวครับเป็นพิธีกรเป็นดีเจนักจัดรายการวิทยุครับแล้วก็ทำงานเบื้องหลังด้วย ปัทวีเทพไกรวันครับออมครับอมาดิบ้าครับเป็นนักแสดงละครเวทีครับแล้วก็เป็นแดร็กควีนหาเงินไปวันๆครับที่เฟรนช์บาร์สีลมซอย4ครับประจำเสาร์อาทิตย์ชื่อแม็กนะครับก็อายุ 24 ปีครับตอนนี้ก็เป็น CEO ของ Social Enterprise นะครับชื่อแท็กครับ ชื่อป้องนะครับชาวนาวิชิตพันธ์ตอนนี้อายุปีนี้จะ 24 แล้วครับทำอะไรอยู่ทำ Operation Management นะครับของแพ็คเหมือนกันเป็นบริษัท CSR Consultant ผมก็ชื่อเต้ครับอายุ 24 แล้ว ตอนนี้เป็นนิสิตคณะสถาปัตย์ชั้นปีที่ 5 ครับ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ค่ะชื่อปุณค่ะอายุ 23 ปีค่ะ ตอนนี้ทำเป็น Beauty Writer อยู่ที่แมกกาซีนเล่มหนึ่งค่ะ ชื่อเนยค่ะ อายุ 21 ปีค่ะ ตอนนี้ก็เป็นนักศึกษาแล้วก็มีทำเพจคนเฟซบุ๊กค่ะชื่อณัฐวลัยพรหมายนชื่อเล่นนีน่าอายุ 17 ปีค่ะ ตอนนี้ก็เพิ่งจบม .6 กำลังรอเข้ามหาลัย ป๊อปปูล่าตื่นเต้น เพราะว่าสมัยก่อนนะห้างก็ไม่ค่อยมีที่ไหนเลยมีสยามสแควร์แล้วมันก็ครบวงจรเลย การเดินสยามเพราะเป็นเรื่องที่เรามาหาความบันเทิงมาดูหนังมาทานอาหาร แต่ว่าถ้าเป็นวัยเนี้ยคือมาด้วยภารกิจล้วนๆเช่น ลูกสาวมาเรียนพิเศษ ถ้าเป็นตอนนี้ก็คงจะเป็นการเดินเพื่อจะไปหาซื้อของอะไรที่มันเป็นจุดมุ่งหมายที่ชัดเจนตรงไปตรงมาเพราะว่าตอนนี้เราโตแล้วเนอะเราคงไม่เดินเล่นๆเหมือนตอนสมัยวัยรุ่นแล้ว เราว่ามันเป็นที่แบบแฮงเอาท์ท่องเที่ยวพบปะเพื่อนฝูงเดินไปโง่ๆก็ไม่มีอะไรทำก็ถือว่าเดินดูคนได้ต้องถามว่ามันคือพี่ตอนไหนเพราะว่าอย่างที่บอกว่าพี่ในแต่ละช่วงวัยเนี่ยก็ไม่เหมือนกันการเรียนพิเศษของพี่เนี่ยมันจะไม่ใช่การเข้าไปนั่งในห้องแล้วเรียนแต่มันคือการแฮงเอาท์กับเพื่อน การเดินสยามคือนึกอะไรไม่ออกก็ไปสยามก่อน ไม่ว่าจะทำอะไรจะกินข้าวจะเจอเพื่อนแค่ออกจากมหาลัยปุ๊บก็ไปสยามเป็นช้อยส์แรก ประมาณ 16-17 ค่ะ แล้วเลิกเรียนก็ต้องไปดูหนัง มันมีสยามลิโดสกาล่าสยามมันจะเป็นหนังไทยลิโดมันจะเป็นหนังฝรั่งเราก็ไปดูกันประจำ จำได้ว่าเป็นม .5 นะคะ เพราะว่ามาเริ่มเรียนพิเศษ เราก็เดินทางมาแล้วก็มาหาพิซซ่าฮัทกิน มาหา KFC กิน มันเป็นยุคแรกๆสเวนเซ่นอะไรพวกเนี้ยค่ะ โหถ้าเท้าความของผมนี่น่าจะมา 18-20 ปีที่แล้วสมัยยุควัยรุ่นนะครับยุคนั้นจะเป็นยุคที่สยามค่อนข้างคลาสสิกเพราะมันเป็นยุค 90 ย่างเข้าสู่มิเลเนียมใหม่ๆก็ฝั่งหนึ่งอาจจะเป็นตึกเป็น Discovery กับเป็นสยามสแควร์เนอะอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นซอยๆถ้าจะไม่ผิดนะก็สมัยนั้นกับสมัยนี้ไม่เหมือนกันครับสมัยนั้นเนี่ยวัยรุ่นก็แน่นอนว่ามันไม่ได้มีที่ให้นัดเจอกันเยอะแบบสมัยนี้เพราะฉะนั้นทุกคนก็เสาร์อาทิตย์ก็อยากไปสยามมันก็จะเป็นเหมือนศูนย์กลางเหมือนชิบูย่าของญี่ปุ่นอะไรประมาณแบบนี้ เด็กมากเลยจำไม่ได้โอ้โหถ้าครั้งแรกเลยจำได้ว่าแบบมากับญาติเหมือนตาพามาอะไรอย่างเงี้ยแต่ฉันจำได้ว่าฉันได้กินชานมไข่มุกแก้วสูงๆแล้วก็มีเซ็นเตอร์พอยต์แล้วคือครั้งเดียวเลยนะแล้วอีกครั้งหนึ่งก็คือน่าจะม5ม6แล้วอะเราก็กลับมาก็คือเซ็นเตอร์พอยต์ก็หายไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยก็คิดถึงน้ำพุนั้นนะคะม1ครับก็คืออายุ13เรียนพิเศษแน่นอน ก็คือม .3 อะไรเงี้ยเข้ามาเรียนพิเศษม .2 มากับเพื่อนมาเรียนกินข้าวกับแค่นั้นคือเพื่อนมาเรียนกันก็มาเรียน เขาบอกว่าต้องมาเรียนพิเศษที่สยามการบ้านคำนวณตอนนั้นเราก็แบบว่ามาเรียนซะหน่อย 12 ค่ะ มากับที่บ้าน แล้วตอนเด็กๆเราก็โตมากับทีวีส่วนใหญ่เราก็จะเห็นสยามในมุมมองนั้นนี่ในรายการนั้นนี่อะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ดูหนังแบบหนังรักแห่งสยามอย่างเงี้ยมันก็เขาเรียกว่าอะไรเราเหมือนได้เห็นของจริงตอนนั้นมันก็ตื่นเต้นแหละเป็นเด็กช่วงขึ้นมัธยมต้นคือโรงเรียนอยู่ใกล้ๆกับสยาม ก็เลยหลังเลิกเรียนก็จะนั่ง BTS มากับเพื่อนหาข้าวกินตอนเย็น ยุคนั้นเหรอคะก็คงเป็นเรื่องแฟชั่นเสื้อผ้าที่แบบคือการเปิดตัวหรือว่าการอะไรอย่างเงี้ยก็คือต้องมาที่สยาม จะต้องไปที่จุดเช็คพอยต์จุดแรกก็คือเซ็นเตอร์พอยต์ก็ไม่รู้ไปนั่งกันทำไมเหมือนกันร้อนก็ร้อนก็น่าจะไปที่เซ็นเตอร์พอยต์นะฮะไปดูเขาอัปเดตมิวสิกวิดีโอขึ้นจอเช็คเกอร์สกรีนนิดนึงก็สมัยก่อนถ้าข้ามมาก็จะมี Tower Record คืออะไรอะคะ ไม่รู้จัก Tower Record เนี่ยมันคือร้านขายแผ่นซีดีขายเทปที่ใหญ่ที่สุดเป็นของอเมริกาแล้วก็มาเปิดที่เมืองไทย
ตอนหลังก็จะมีพวกสื่อขายาแต่สมัยนั้นจะมี Tower Record ซื้อไม่ซื้อไม่รู้ต้องไปเดินดูแผ่นซีดีไปฟังเพลงในนั้นมันจะมีหูฟังให้ฟังลองฟังว่าซิงเกิลใหม่อะไรเข้ามา สยามคือดูหนังลีโดสกาล่าสำหรับเรานะเพราะว่าเรารักโรงหนังโรงนี้อะไรเงี้ยแล้วลีโดก็ปิดไปแล้วก็เศร้านิดนึงแต่ว่าเราก็จะได้ดูหนังแบบหนังอาร์ตหนังฝรั่งเศสหนังที่มันไม่เข้าที่อื่นอ่ะซึ่งตอนนี้มันก็เข้าพารากอนบ้างแล้วแต่เป็น300ไงแกเราก็เป็นคนงก ต้องมัสดูคือ culture ของการที่เราเป็นวัยรุ่นแล้วเราเรียนพิเศษแล้วเรามาแฮงเอาท์ที่นี่ด้วยกันในวันเดียวอะไรเงี้ยจะไปเที่ยวอย่างนี้ ที่เอ็มโพเรียมก็หรูไปหรือว่าจะไปเดินจตุจักรก็แบบว่าไม่ได้มีให้ดูหนังไม่ได้มีคือคอมมูนิตี้ที่แบบมีเอนเตอร์เทนเมนต์ครบวงจรทั้งกินทั้งช็อปทั้งดูหนังแล้วก็เรียนโหสยามมีอีก culture นึงว่ะซึ่งแต่พี่ไม่ค่อยได้แบบเข้าไปเท่าไหร่คือการตีกันของจตุรมิตรอ่ะก็คือแบบพี่ไปเรียนพิเศษที่ตุ้ยติวเตอร์ตอนที่ม.6 เพื่อนคนนี้มาเรียนด้วยซึ่งเนี่ยเป็นนักเลงเสร็จแล้วมันก็ไปตีกับคริสเตียนอยู่ที่หน้าสกาล่าแล้วมันโดนแทงโดนมีดแทงที่ท้องทีนี้มันก็เลยวิ่งจากสกาล่าแต่ว่าอะดรีนาลีนมันหลังแล้วตำรวจมาไล่มันก็เลยวิ่งมาที่ถึงโคคามันก็เลยโทรหาเพื่อนที่รักเพื่อนที่อีกคนนึงที่เรียนพี่ตุ้ยติวเตอร์อยู่เฮ้ยไอ้การมึงกูโดนแทงว่ะไอ้การก็เลยบอกว่าเอาเหรอหายไวๆนะมึงแล้วก็วางสายเพราะว่าเพื่อนก็ลงไปซื้อเซเว่นก็พวกพี่ก็นั่งเรียนกันจนจบแล้วถึงเราลงมาเอ้ามันไปไหนวะไอ้แจมไปไหนวะอ๋อไปอยู่โรงพยาบาลตำรวจแล้วเรียกบินมอเตอร์ไซค์ไปเอง โดนแทงยุคนั้นเขาเจอเสื้อดำนี่น้องอาจจะไม่รู้เขาเจอเสื้อดำคือการใส่เสื้อดำมาเดินสยามเนี่ยคือนักเลงเช่นมันจะมีแก๊ง exit exit แก๊ง exit ก็คือมีแก๊งสเตอร์ชายใส่เสื้อดำนะมีแก๊งสเตอร์หญิงแต่ว่าแก๊งสเตอร์หญิงเนี่ยก็คือเป็นแฟนๆของแก๊งสเตอร์ชายแล้วก็จะนัดตบกันแต่เวลาแก๊งสเตอร์หญิงจะนัดตบกันเนี่ยต้องมีแก๊งชายมาแบกอยู่ข้างหลังยืนข้างหลังบอกว่าถ้าผู้หญิงเป็นเขาข้างหลังเตรียมใส่ชั้นบนลีโดมันจะมีชั้นลอยที่เป็นแบบซอกๆเข้าไปมันเป็นแบบเป็นร้านเกมที่อยู่ในซอกข้างในลีโดอีกทีมันจะมีประมาณแบบ2-3 ร้านอะไรเงี้ยเข้ามหาลัยแรกๆอะจะไปแบบเกือบทุกเย็นเลยเล่นกับเพื่อนสำหรับเราก็ซื้อเครื่องสำอางแหละคือชอบซื้อแม็กเงี้ยเพราะว่าแต่ก่อนแม็กตอนเรียนอยู่แม็กมันจะแบบโคกับ student card มันจะลด 10% แล้วก็จะมาทุกแบบทุกสอบเสร็จเพื่อให้ขายเครียดตอนม.ปลายอะไรเงี้ยแล้วอีกอย่างหนึ่งชอบเดินสยามเซ็นเตอร์เป็นพิเศษเพราะว่าชอบเดินดูไทยดีไซเนอร์ส่วนใหญ่ถ้าไม่มาเรียนคือมาดูหนังมันนัดกันง่ายที่สุดเวลาจะมาดูกับเพื่อนแล้วแบบมันอยู่ตรงกลางแล้วทุกคนก็จะสะดวกที่มาที่นี่ต้องมีอะไรเสื้อผ้าอะไรโอ้โหแหวกแนวใส่กางเกงขาม้ากางเกงเดฟกางเกง8 ชิ้นอะไรพวกเนี้ยเป็นเกงขาบันมากๆก็เอาแต่ละชิ้นมารวมกันแล้วก็มันจะได้กว้างไงสมัยนั้นยังไม่เป็นขาเดฟยังเป็นกางเกงตัวใหญ่ๆเสื้อก็จะออกเลยฮิปฮอปหน่อยอะไรครับจะเป็นยุคที่แบบแต่งตัวเป็นสไตล์เป็นช่วงก้าวผ่านคำว่าเด็กบอร์ดนั้นน่าจะไม่ผิดนะกับอัลเทอร์เนทีฟผสมกันผู้หญิงเนี่ยจำได้ว่าจะต้องเป็นสายเดี่ยวเกาะอกแล้วก็ส้นตึกถ้าจำไม่ผิดฉันมองภาพตัวเองตอนเด็กๆแล้วฉันก็แบบเชี่ยแต่ก่อนคิดว่าเก๋มากเลยมันกางเกงสีขาวเสื้อยืดสีช็อกกิ้งพิงค์แล้วก็แบบเข็มขัดสีเขียวแบบนีออนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบแล้วตัวดำๆแล้วก็ผมนักเรียนซึ่งฉันงงมากว่าความเก๋สมัยนั้นคือก็รู้สึกว่าตัวเองเฟียดมากเพราะว่าแบบทุกคนต้องมองเขามองเพราะกูแต่งตัวเหี้ยเขาไม่ได้มองว่ากูแต่งตัวดีคือมันดูเป็นแบบสิ่งมีชีวิตประหลาดแต่แกมันน่ากลัวมากมันกำลังมาป่ะช่วงนั้นอ่ะไม่มาหรอกฉันมาของฉันเองเป็นคนเดียวเนาะฉันเป็นคนเดียวแล้วก็อย่าตามฉันเลยแกสุขาอยู่ห้นใดจากเรื่องวัยรวน ของใครอะคะคุณป้าไพโรจน์ละละนาพระเอกมันจีบนางเอกไงเธอที่อินทาลักนางามสมใจโอ้โหแฟนพันธุ์แท้จริงนะคะถ้าในความทรงจำของผมเป็นช่วงประมาณม.ต้นเพลงไทยยุคนั้นต้องยอมรับว่า China Doll มาแล้วก็ Triumph Kingdom มาถ้าจำไม่ผิดใช่น่าจะเป็นหมวยดีคะของ China Doll แล้วก็จะมีผ้าเช็ดหน้าของ Triumph Kingdom ตุ้มต่อมเกอร์ลี่เบอร์รี่ค่ะทำไมเพราะมันถ่ายที่สยามแก MV อ่ะจริง MV มันจะแบบคือเดินตามสยามคือเฮี้ยมาก MV อะไรก็ไม่รู้ตุ้มอดใจเด็ตุ้มอยู่มองยิ่งแซ่ตุ้มไม่หยุดเต้น
สยามที่ไม่รู้ว่าเป็นสยามเหมือนคุณมาที่นี่ที่ไหนนะแต่มันไม่เหมือนแล้วอ่ะมันไม่ใช่สยามที่ฉันรู้จักแต่มันเป็นสยามยุคนั้นแกมันสนุกมากเราตอนนั้นคือแบบมันมีความอะไรนะ controversial มากเพราะว่าเกอร์ลี่เบอร์รี่แต่งตัวโป๊มากเดินสยามไม่ได้ชุดนี้แล้วแบบ สมัยสเลอร์สมัยสมารูมสมัยแถวๆนั้นอันนั้นคือเพลงหนึ่งที่รู้สึกว่าฟังแล้วนึกถึงสยามกับแต่มีอีกเพลงหนึ่งว่าฟังแล้วนึกถึงสยามคือกันและกันเราโตมากับไอ้หนังเรื่องนั้นอะไรเงี้ยแล้วเรา MV นั้นอ่ะแล้วพอโตขึ้นมาปุ๊บจังหวะหนึ่งเรามาอยู่ในสยามรู้สึกแบบเฮ้ยมันยังคงเป็นเพลงของสถานที่นี้อยู่อ่ะเป็นเมื่อก่อนอะเราคิดว่าเพลงกามิกาเซ่สื่อถึงสยามเรารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่วัยรุ่นอะเป็นอะไรที่แบบคึกคักเราแค่เหมือนคิดถึงมากกว่าเหมือนว่าเราเคยดูหนังโรงนี้มาตลอดเอาจริงถ้าสกาล่าปิดเราจะเศร้าเพราะว่าตึกมันสวยอะแล้วมันแบบเฮ้ยยุปิดอยู่ไปเรายุทำอะไรต่ออะไรอย่างเงี้ยมันดูเป็นตำนานอะเหมือนแต่ก่อนต้องมีเซ็นเตอร์พอยต์ก็ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้จะเหลืออะไรนอกจากลานพารากอนสกาล่าซึ่งมันก็เสียดายอะเพราะมัน100 เดียวมัน120มันไม่เคยแพงกว่านี้แล้วก็คือทุกคนก็จะรู้ว่าถ้าไม่เฮาส์ก็คือสกาล่าแล้วมันก็แบบหนังพวกนี้มันเป็นอีเวนต์ใหญ่ๆสกาล่ามันน่ารักคำตอบจริงๆก็คือว่าเสียดายเพราะมันถูก ส่วนใหญ่มันเป็นหนังแบบหนังออสการ์เราเชื่อตอนเข้ามหาลัยเรามาดูหนังแบบที่แบบมันเข้าจริงออสการ์ที่นี่อะไรอย่างเงี้ยคือก็เสียใจแต่ว่าอีกใจหนึ่งก็รู้สึกว่ามันเป็นธรรมดาสำหรับการเปลี่ยนแปลงเสน่ห์มันหายไปไหมคะจากการเปลี่ยนแปลงอะไรอย่างเงี้ยหายค่ะ เพราะว่าลีโดมันเป็นทางเลือกของคนที่แบบอยากดูหนังนอกกระแสหรือว่าหนังที่แบบราคาไม่แพงป๊อปคอร์นไม่แพงอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้แบบตัวเลือกลดลงแล้วก็สงสารวงการหนังไทยอ่ะที่คนไม่ค่อยสนับสนุนเปลี่ยนเพราะเดี๋ยวนี้เป็นห้างเป็นอะไรเยอะแยะไปหมดเดี๋ยวนี้ที่ไหนก็มีแบบเนี้ยเราจะไปที่ไหนมันก็เหมือนกันหมดใช่ไหมไม่เหมือนสมัยก่อนเพราะสมัยก่อนนี่สยามเป็นสิ่งที่วัยรุ่นจะต้องไปอยากจะไปดูอยากจะไปเดินอยากจะอะไรของพวกนี้ไม่ใช่มีเยอะมันเหมือนกับสังคมมันแคบมันไม่เหมือนเดี๋ยวนี้เปิดกว้างรู้สึกว่าเป็นสยามอยู่แต่เพียงแต่ว่ามันจะไม่ใช่สถานที่ที่เป็นซอยๆไปที่โล่งแจ้งแล้วตอนนี้มันก็จะเต็มไปด้วยตึกสูงๆเวลาเราเดินเราจะให้ความรู้สึกไม่ค่อยเหมือนเดิมนี่อาจจะเป็นโอแฟชั่นอาจจะเป็นคนคอนเซอร์เวทีฟนิดนึงพอเดินแล้วรู้สึกว่ามันไม่ใช่มันไม่เหมือนเดิมแล้วเปลี่ยนไปไหมเปลี่ยนเราว่าเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกันนะมันก็คงเหมือนวัยรุ่นนะวัยรุ่นมันก็มีความเปลี่ยนตามสไตล์ของมันสยามมันก็เปลี่ยนตามสไตล์ของวัยรุ่นไปเรื่อยๆแต่ว่าสมัยนี้มันเปลี่ยนไปตรงที่ว่าเฮ้ยมันเริ่มคล้ายกันมากขึ้นแต่เป็นความคล้ายที่ก็ยังคงอยู่ในยุคสมัยนึงเสน่ห์มันเหมือนกับมันก็ move ไปกับเวลาที่แบบว่ามันเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าตอนนี้แบบไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นหรือเปล่าแต่รู้สึกว่าตอนนี้แบบว่าตึกมันเยอะไปอะเราไม่รู้ว่าแบบตรงข้ามนี้เป็นบอยซอย1เขาจะสร้างเป็นอะไรก็ไม่รู้จะเป็นห้างอีกหรือเปล่าซึ่งถ้าเป็นห้างอีกเราก็สำหรับเราแล้ว personally เราแบบรู้สึกว่ามันไม่ค่อยเวิร์กแล้วป่ะจริงๆเรามีภาพสยามภาพหนึ่งในหัวที่ไม่เคยเห็นด้วยตาแต่มาจากการแบบดูรูปและอ่านหนังสือเราเห็นภาพเซ็นเตอร์พอยท์ที่มีคนมานั่งรวมกันอยู่ตรงน้ำพุอาจจะแบบมีกิจกรรมอะไรทุกอย่างอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าภาพนั้นน่ารักดีแต่ณปัจจุบันมันเป็นภาพที่แบบคนเดินไปเดินมาอย่างเดียวมันไม่เกิดพื้นที่กิจกรรมร่วมกันรู้สึกว่าถ้ามีภาพนี้เกิดขึ้นก็อาจจะชอบไอ้สเปซอย่างนี้มากกว่าอาจจะแบบสักจุดหนึ่งเพราะตอนนี้มันเป็นแบบเดินใครเดินมันแล้วมันไม่มีอะไรที่แบบเป็นแบบจุดร่วมของทุกคนอะไรเงี้ยเปรียบที่เป็นคนดังแล้วกันนะรู้สึกว่าสยามเหมือนนันเอง1คือความสนุกสนานเพื่อมวลชนกับ2คือเขาอยู่ในทุกยุคสมัยได้อย่างกลมกลืนมากๆเลยเขายังคงสนุกในทุกยุคทุกสมัยได้ก่อนนั้นคือเกมวัดดวงอะไรเงี้ยมันคือเก่ามากนะแต่มันก็ยังคงสนุกและมันก็ยังคงสนุกเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้อะไรเงี้ย
รู้สึกว่าสยามก็เป็นคล้ายๆกันคือและมีความบ้ามีความแบบอะไรสักอย่างในตัวมีความแบบหัวทองอะไรเงี้ย